เดี๋ยวกันเนี่ยเนกกับยังบะหมี่แป๊บนึงไปยัดเอา2 ตัวพอแล้วครับเชฟตรงนี้เขาบ่อนบ่ใส่มาเชฟต้องจะละลายนะจ๊ะ
เลยไปเอาน้ำปลาไปดูปลาเจ้าตัวมีก่อนทะเลไหมล่ะยายปลาบอกจ้ะอันนี้ตำข้าวโพดค่ะไม่ใช่ตำหมี่กรอบทะเลนะจ๊ะน้ำปลาร้าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นน้ำปลาร้าหรือน้ำไทยนะคะแล้วเรานะคะชื่อร้านไก่ยกครกนะคะเป็นสาขาที่นี่คือสาขาพัทยาและเราก็จะมีที่สาขาระยองด้วยนะคะสำหรับสาขาพัทยานะคะเราตั้งอยู่ที่ถนนเทพประสิทธิ์นะคะเมนูอาหารอีสานที่ยกมาจากจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นลาบผมต้มก้อยนะคะที่สำคัญร้านเรานะคะมีไก่ย่างที่แซ่บมากที่สำคัญนี่ค่ะเมนูนะคะตำหมี่กรอบทะเลจะบอกว่าเป็นเมนูที่อีกหนึ่งเมนูที่แซ่บมากนะปลาร้าเด็ดมากที่ยกไข่ปลาร้ามาจากจังหวัดอุดรเลยจ้า